ท่านผู้ชมฮะการเมืองวันนี้ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งก็คือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งความเดิมจากกรณีที่แล้วเนี่ยนะฮะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะเสนอกฎหมายยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องนะฮะศาลก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อศาลวินิจฉัยแบบนี้แล้วนะฮะวันนี้ทางคณะกรรมการก็มีคนส่งให้ทางกกตเนี่ยได้มีการวินิจฉัยว่าสมควรที่จะยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่แล้วก็เพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วยนะเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแบบนี้คือพอกกตรับเรื่องมาแล้วเนี่ยถ้าเห็นควรที่จะยุบพรรคก็ต้องส่งเรื่องกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่แต่กกตไม่จำเป็นต้องพิจารณามากความเพราะศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยออกมาอยู่แล้วนี่นะฮะก็ปรากฏว่าวันนี้ที่กกตได้มีการเสนอผลการศึกษาวิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งและเห็นว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี่นะฮะกกตจึงได้พิจารณาผลการศึกษาและวิเคราะห์คำวินิจฉัยแล้วจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคก้าวไกลนี่นะฮะแล้วก็มีการเพิกตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วยนี่นะฮะเมื่อกกตมีมติเป็นเอกฉันท์แบบนี้แล้วลำดับต่อไปก็จะต้องร่างคำร้องนะเมื่อร่างคำร้องเสร็จก็จะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยได้นะฮะพอไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมฮะกกตวันนี้มีมติเป็นเอกฉันท์สำนักงานกกตต้องร่างคำร้องแล้วก็ส่งต่อให้กับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะเอารับไว้พิจารณานะศาลรัฐธรรมนูญเมื่อได้รับเรื่องแล้วก็จะต้องพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องถ้ารับคำร้องก็จะนำไปสู่การพิจารณาว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลนะถ้ายุบก็จะนำไปสู่การตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคขั้นตอนมันจะเป็นแบบนี้ใช่นี่นะรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะกินเวลาไม่น่าจะเกิน3 เดือนทำไมตอบแบบนี้ได้เขาก็เอาไปเทียบเคียงตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่จากกรณีกู้ยืมเงินของธนาธรซึ่งตอนนั้นเนี่ยกกตรับเรื่องไป11 ธันวาคมนะฮะนี่นะฮะเริ่มตั้งแต่11 ธันวาคมเป็นต้นมาท่านผู้ชมดูไทม์ไลน์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเห็นไหม11 ธันวาคมกกตมีมติยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคอนาคตใหม่จากการกู้ยืมเงินธนาธรเห็นไหมฮะแล้วก็ไล่เรียงมา25 ธันวาคมศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องพอศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้แล้วต่อมา27 มกราคมทีมทนายความของอนาคตใหม่ตอนนั้นก็ยื่นหลักฐานชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญ5 กุมภาพันธ์ศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารนัดอ่านคำวินิจฉัยจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่นะ12 กุมภาพันธ์ศาลรัฐธรรมนูญให้พยานบุคคลรวม17 ปากของอนาคตใหม่จัดทำบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงนี่นะฮะและให้เลขากกตในฐานะผู้เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นเป็นหนังสือและส่งเอกสารต่อศาลรัฐธรรมนูญ21 กุมภาพันธ์ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคอนาคตใหม่และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา10 ปีฉะนั้นท่านนับจาก11 ธันวาคมจนถึง21 กุมภาพันธ์นี่นะ2 เดือนเศษ2 เดือนกว่าใช่2 เดือนกว่านี่ก็ถือว่าไม่นานมากไม่เกิน3 เดือนแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนไงฮะตอนนั้นก็คือเจ้าของพรรคเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะให้พรรคกู้เงินได้ใช่ไม่อย่างนั้นโอ้โหถ้าเกิดเจ้าของพรรครวยก็สบายสิ
ใช่ มันไม่มีอะไรซับซ้อน ใช่ คดีก้าวไกลเจอก็เหมือนกัน มันไม่มีอะไรซับซ้อนโดยเฉพาะวันนี้กกตมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่ต้องสงสัยเลยนะถ้ามาย้อนดูไทม์ไลน์ของทางก้าวไกลครับที่โดนนะตั้งแต่10 กุมภาพันธ์ปี64ท่านผู้ชมฮะพรรคก้าวไกลเสนอนโยบายหาเสียงแก้112นะปี64นะฮะ30 พฤษภาคมปี66นี่ข้ามปี65มาเลยนะธีรยุทธ์สุวรรณเกษรทนายอิสระยื่นคำร้องให้อัยการสูงสุด16 มิถุนายนปี66ธีรยุทธ์ยื่นคำร้องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญหลังจากครบ15 วันแล้วอัยการสูงสุดเงียบไม่สั่งการอะไร26 มิถุนายนเดือนเดียวกันเลยครับศาลรัฐธรรมนูญสอบถามไปยังอัยการสูงสุดและอัยการสูงสุดขอพิจารณาคู่ขนาน12 กรกฎาคมปี66ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องโดยพิธาเป็นผู้ถูกร้องที่1และพรรคก้าวไกลเป็นผู้ถูกร้องที่2ภาษาคดีก็คือศาลรับฟ้องนะ31 มกราคมนะ31 มกราคมศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพิธาก้าวไกลล้มล้างการปกครองวันนั้นตรงกับวันพุธท่านผู้ชมจำได้นะหลังจากที่พุธหนึ่งก่อนหน้านั้นพิธารอดจากถือหุ้นไอทีวีพุธต่อมา31 มกราคมพิธาไม่รอด1 กุมภาพันธ์ธีรยุทธ์ยื่นกกตยุบพรรคก้าวไกลนะคุณธีรยุทธ์นี่ไวมากนะ31 มกราคมพบศาลวินิจฉัยทางพิธาก้าวไกลไม่รอด1 กุมภาพันธ์อีกวันหนึ่งคุณธีรยุทธ์เดินต่อเลยไปยื่นกกตและก็มาถึงวันนี้ฮะ12 มีนาคมกกตมีมติเอกฉันท์ส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมดูนะตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์นะที่คุณธีรยุทธ์ไปขอให้กกตยื่นร้องคุณไม่ต้องคิดอะไรมากแต่กกตคิดมากฮะเดือนเศษเห็นไหมตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ยันวันนี้กว่าจะมีมติออกมานะให้ส่งศาลนะไม่ต้องสงสัยเลยทำไมกกตชุดนี้เนี่ยทำงานช้าแค่เรื่องนี้เห็นไหมยื่นไปตามหน้าที่ยังใช้เวลาเดือนกว่าเลยเห็นไหมใช่นับภาษาอะไรกับที่ปล่อยผีเข้าไปในสภาต้องกี่คนป่านี้ยังเอาผีลงโลงไม่ได้เลยดูสิฮะกกตชุดนี้แบบโอ้สุดยอดนะฮะซึ่งยื่นไปเนี่ยอย่างที่ตอนนั้นก็บอกเลยว่ายื่นไปเนี่ยกกตแทบไม่ต้องพิจารณาอะไรเพราะศาลเขาพิจารณาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นการล้มล้างการปกครองเพียงแต่พอยื่นกลับมาเนี่ยกกตเห็นว่าคุณยุบพรรคก็ส่งกลับไปคือกกตเขาอ้างว่าเขารออ่านคำวินิจฉัยอย่างละเอียดใช่ไหมคุณธีรยุทธ์ก็เร็วเกินนะ31 มกราคมตัดสินปุ๊บ1 กุมภายื่นเลยกกตก็จะรออ่านคำสั่งของศาลอีกทีหนึ่งผิดที่คุณธีรยุทธ์ยื่นเร็วไป นี่ฮะท่านผู้ชมฮะโอ้นี่นะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ